คนแหละได้พี่ก็คิดถึงมันนอนแม่มันนั่งอยู่ที่เดิมอยู่ได้ตอนนี้อยู่เกาะไวชาเดี๋ยวจะไปชายหาดเด็กๆไปไหนกันเนี่ยเกมอะไรแต่ละอย่างต้องมีไปไหนลูกไปทำอะไรลูกไปกินข้าวเล่นน้ำเปล่าไม่เล่นเล่นไม่ได้เนาะไม่เล่นหรอกพูดดีๆได้พอถ่ายคลิปอยู่ลูกถ่ายนี่เอาไปตัดต่อได้ไหมคืนไปนอนกับพี่เล่เช่นตีหนึ่งเที่ยงคืนกว่าโอ้ตะกบอย่าว่าอะไรผมเลยร้านเจมารีซีฟู้ดพี่อาตามเกี่ยวขวบแล้วคนเยอะอยู่เงินนั้นมันก็5 ขวบแต่ก็5 ขวบแต่ก็5 ขวบเดี๋ยวพี่อาตอมก็6 ขวบแล้วเรียกแต่ว่าใจเรียกน้องใจว่าใจก็พอแล้วมั้งแต่เขา5 ขวบแล้วใจ5 ขวบแล้วพี่อาตอมถึงแล้วมาลงมาเด็กๆไม่เห็นเปิดประตูให้เลยนี่ก็ร้านเจมารีซีฟู้ดซุ้มไหนอ่ะเสร็จคนเยอะเหมือนกันไม่ได้มากินนานแล้วไม่มีรถไปไหนโน่นนะ2 คนเลยที่ลาวพี่ยนนะ2 คนอ่ะน้ำขยะมีไหมดูแห้งๆอ่ะร้านเจมารีซีฟู้ดชายหาดสุชาดาเอาไหนตัวเต็ดมึงจะเอาใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดนี้ก็ได้มั้งเลือกซุ้มมากำลังเลือกโต๊ะอยู่มะเก๋าหอยตลับหอยแมงผู้หอยคางหอยกระโดดอย่างละ50เป็นของสดด้านร้านเดี๋ยวพี่กลับมารับออเดอร์ที่โต๊ะ99 กับ 88ไปดูของสดให้กูไปด้วยเปล่าไปเด้ก็ไปเลยถ่ายคลิป200ป่ะถ่ายโดนเฮ้ยโดนปูมีวะกินปูไหมเอาอะไรปูอะไรต้องเป็นผัดกะหรี่ใช่ไหมนี่ดูของสดปลาเก๋านี่ไม่หวานหอยเลยได้ยังหอยนางฟ้าอะไรนี่แต่ว่าพี่ขอบอกก่อนเนาะคือรังไข่เราอาจจะใช้เวลาที่นานหน่อยเนาะเพราะว่าปูมันหนาแล้วก็ตัวไข่ที่สุก
เส้นสุชดาเนี่ยเจมารีซีฟู้ดสุชดาเยอะเหล้านี่2 แก้วนะครับฮะฝาเดียวได้ปะ ฝาเดียวแหละก็กินฝาเดียว แบงค์คะเดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำก่อนลูกแล้วเอ็กซ์90ที่ร้านไม่ได้ไปไหนใช่ป่ะ ไม่ได้ไปอ่ะ เปรี้ยวโค้กกี่แก้วคะ โค้ก หลบไปสิถ่ายเด็กผ่านไป15 ทียังไม่ได้กินนั่งทัดข้าวไปแล้ว วันนี้1,200ให้นะกุ้ง4 ตัวเนี่ยหรอ สั่งเดียวๆมาแล้วใช่เปล่าโอ้ไม่ใช่ ปลาหมึกยักษ์ค่ะ รออาหารก่อนช่วงนี้ ข้าวรถบัสแม่คะหนูอยากไปดูตรงนู้นน่ะ นี่เอาหมาออกก่อนนะเชื่อพี่กับแว่นตา มันจะเอามาทำไม แว่นตาเขมันเลยเขาบอกใส่แว่นตาแล้วไม่เข ทำทะลึ่งไปงั้นแหละทำไมหนูเข้ามาแล้ว แต่เขาทำจัดจานดีเนาะจัดไอ้นี่นะก็หลายโรงงาน กินก่อน 20 กว่าโรงงาน อ๋อคือทำรวมกันมา ใช้น้ำมันใช้กระทะทอดปลา ใช่ป่ะ ปลาใช่ไหม อืมทำดีๆมีทำดี แล้วเหรอผลไม้อ่ะ เนาะ ชอบกินกันนะเนี่ยมะม่วง ๆจับตัวดอก โยกโตดอก ใช่เด็กสไลด์เล่น นี่มันต้องนี่ เรียกตามเลยน้องน้ ครับผม ำแล้วนะ เนี่ย จะไปไกลน่ะ เห็นพี่หลุยส์กิน พ่อหนูพ่อหนูหนู มันเป็นสมุนไพร ไปนั่ง อันนี้หิวข้าวใช่ไหม นั่งรอเขาเก็บของดู มาแล้วต้มตำปูปลาร้า อุ๊ย ถึงไหม ไว้แล้วแหละไม่อยาก ถึงนะ เดี๋ยวสาวเป็นสามพันเหรออยากกินหมด ว่ามันห้องเลย โอ้โหบอกไม่เอาเอื้อมผ่านไปเลยนะบีฮะถ้าไปตั้งใกล้ก็ไม่เอา นั่นเลยก็ ก็นั่นแหละ ตามเลย ต้มตำนั่นแหละนี่แหละ เขาแบบบอกว่าอร่อย ผมมาวางไว้ทำ เรียกตามว่าเรา จะบิดขึ้นไหม เราเห็นกันแต่ล่าง อันนี้ทิ้งไปเถอะตามพยบไม่ง่าย เหมือนกันแต่ว่าพี่เรา เส้นมะละกอ มีเนี่ย มี เออเรียกตามมันมา เส้ ที่ นมะ นี่ ละก มา ออร่อยเส้นมะละกอ ก็ได้อยู่แต่ไม่ เอ้า ค่อย ตะ ขึ้น เกียบ นะ เขาให้ มันจะจับไปก่อนนะ ไม่จัดไม่ขึ้นนะ ไม่เป็นไร นอนที่นี่ อ้าว ไม่เคยกินจับ นอนนะ ไม่จีด มีนอนที่ตรงนี้เที่ยวดำน้ำตรงโน้น เอามันไปนั่งโต๊ะอื่น ปล่อยเถอะ ข้าว ตัวหนึ่งทำผัดผงกะหรี่อะราคา300 กว่าบาท แต่ก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้อยากกินผัดผงกะหรี่ไงกินนึ่งไง ตามองด้วยมองเวลาคุยอ่ะร้ายมาก เราไม่จำเป็นต้อง หรือตาเยี่ยมแบบว่าความ ต้องตั้งเสียทำไงวะ ไม่เอาเลย ดีตรงตาเก่า ลองใส่เลยนะลองใส่ เรื่องเยอะไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยเอาเยอะ โอ้โหอ่ะ กินก็ช่างมันเถอะไปห้ามมันไง ก็ซื้อชิ้น2 ชิ้นนะ อันนี้เดียวนะคะ ค่ะ ครับผม นี่ไหม อร่อยไหมลูก10 คะแนนเต็มให้เท่าไหร่ลูกเต็ม10ไหมความอร่อย เป็น1,100 1,100 อืม ไม่เป็นไรให้มัน แสดงว่าอร่อยเนี่ยเด็ก ออกอะไรบอกเลย เด็กกินกันเนี่ยแสดงว่าอร่อย
จะถูกหวยเดี๋ยวมื้อนี้บีจะเลี้ยงเอง ไม่ต้องถูกก็เลี้ยงได้บี เราดึงไว้ถึง4 โมง